และที่ประสงค์พลเรือนทวงนาฬิกาแตกไปแล้วสภาพหลังจากที่ฝนฟ้าขนองขึ้นยังย่ำนิดเดียวนะถ้าตกมากกว่านี้เล็กกว่านี้ เละดีเมื่อคืนไม่ได้ปักกดตรงนี้คือเป็นดาวมือกุฏินักดาวที่ท่านนายกพิชานถวายมา ไม่กันเลยสภาพเละ เรายังไม่หลังจากที่เราทำอาคารที่ประสงค์ขึ้นมาแล้วไม่ใช่อาคารของพระพุทธกิจที่เราจะนั่งขึ้นมาแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าฝนมาแล้วจะเป็นไงหลังจากฝนแรงๆฟ้าแรงๆแล้วก็คือสภาพเระเนระนาดเมื่อคืนเล็กกว่านี้มั้งอันนี้โยมสวัสดิ์เขาตื่นมาตีหนึ่งกว่าหรือตีสองเนี่ยตีสองกว่าเขาก็มาดึงอะไรที่เปียกสภาพเละเทะเลย นี่ก็ตกแตกเลยจนโน้ตออกเงินซื้อถวายนะเนี่ยขอให้มีนาฬิกามีกฎของหลวงพ่อสภาพระเนระนาดเลยเดี๋ยวต้องรอให้ศิษย์ตื่นมาสวัสดิ์มาดูให้ของแล้วมาดูช่วยกันไอ้ที่จีวรพระนี่เดินเข้าไปติดเครื่องไฟนี่ หนามเกาะอยู่ยังไม่เอาออกเลยนะให้สวัสดิ์มาออกไม่ได้ เกาะอยู่ข้างหลังนี่หนามเล็บแมว ธรรมดาเราอยู่ใต้ธรรมชาติใช่ไหม อยู่ใต้ธรรมชาติก็ต้องปรับตัวให้ธรรมชาติอย่างมากคือป้องกันถ้ารู้ว่าเขาจะมาอย่างนี้แล้วเขาจะป้องกันยังไงลมเรียกฐานก็มั่นคงนะนี่คือที่นั่งก็น้ำผ่านในนี้ถ้าขณะที่นั่งปฏิบัติถ้าคนนั่งปฏิบัติอยู่ก็เกินน้ำพัดแน่เลยฝนเสาไฟเมื่อกี้ไปเดินดูบนโคนก็ธรรมชาตินะนั่นแหละเราก็ปรับเดี๋ยวเราปัดกวาดตอนนี้ไปตากแดดทั้งหมดเสื่อที่นั่งที่นอนหมอนที่ไว้สำหรับคนถวายมาก็เปียกหมดเลยนะต้องตากแดดกันใหญ่เลยเช้านี้เราก็อยู่ตามสภาพแห้งแล้วเราก็ใช้ต่อได้ไม่เป็นไรปัดฝุ่นปัดอะไรปัดขี้โคลนหน่อยหนังสือสวดมนต์เปียกนะท่านพระอาจารย์กวินถวายมาเปียกเป็นบางส่วนหนังสือสวดมนต์เปียกทางทูบทางเงินดวงจันทร์ส่งกลิ่นหอมเปียกจะดูว่าระเนระนาดเดินดูรอบเท่าไหร่นะมาทางด้านซ้ายของขวามือขององค์พระประธานระเนระนาดระเนระนาดไม่เป็นไรยังไม่ถือว่าเป็นภัยเป็นไรคือความเรื่องฝนแรกจะได้รู้ว่าทิศทางของลมเป็นไงฝนมายังไงถ่ายทำขออนุญาตใช้โซเชียลนะคือมันอยากให้ผู้ลูกศิษย์มองว่าถูกพอใช้โซเชียลมันก็ต้องใช้นะเราจะได้รู้ว่าเราเป็นยังไงมันก็ไม่ดูพวกเพื่อนๆญาติทำที่ไหนจะรู้ว่าโอ้จะเจออะไรมั่งนี่ละครั้งน้ำเกาะโจรนะน้ำเลือดเยอะล้วงไปไม่ได้ติด
ติดอยู่ที่จีวรหนามห้อยเดี๋ยวเราถอดจีวรก็เนี่ยนี่หนามเล็บเหี่ยวติดจีวรนี่หนามติดในเล็บเหี่ยวเกาะจีวรมาเอ้ยเอ้ยมันอยู่ข้างหลังด้วยไงดึงข้างหน้ามันก็กระชากหลังจีวรขาดเดี๋ยวตลอดโยมตรวจมาปลดฮะมันเกาะอยู่ข้างหลังเจ็บไงถ้าต่อจีวรก็มันรั้งอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆปลดค่อยๆแก้ก็ได้แล้วมองจากทางหน้าพระไปนี่4 นาทีโอ้ย5 นาทีกว่าไม่ได้ตัดส่งไม่ได้5 นาที6 นาทีแล้วเอาแล้วนะโยมญาติที่ทำทั้งหลายเดี๋ยวจะส่งไปในกลุ่ม6 นาทีกว่าต้องบีบอัดอยู่แล้ว